สวัสดีครับผมนายธนพล พงษ์วงศ์นะครับครูฟุกครับวันนี้จะมาสอนเรื่องสัญญาณมือผู้ตัดสินที่ 1 และผู้ตัดสินที่ 2 ของกีฬาวอลเลย์บอลครับสัญญาณที่ 1 สัญญาณเป่าอนุญาตเสิร์ฟต่อไปนะครับต้องจำไว้ว่าผู้ตัดสินที่ 1ต้องเป่าให้ฝั่งที่ได้คะแนนหรือฝั่งที่ได้เสิร์ฟก่อนจึงให้สัญญาณนะครับอันนี้คือสัญญาณให้คะแนนฝั่งที่ได้เสิร์ฟนะครับหรือฝั่งที่ได้คะแนนนะครับจากนั้นจึงจะบอกสัญญาณว่าเป็นบอลอะไรหรือว่าสาเหตุเพราะอะไรนะครับเช่นสัญญาณที่ 1บอลลงสัญญาณที่ 2บอลออกครับสัญญาณที่ 3บอลทับหรือว่าบอลสัมผัสผู้เล่นออกครับสัญญาณที่ 4บอลฟาวล์ตาข่ายครับสัญญาณที่ 5ผู้เล่นเหยียบเส้นเสิร์ฟครับสัญญาณที่ 6ผู้เล่นล้ำแดนครับสัญญาณที่ 7ผู้เล่นแดนหลังรุกผิดกติกาสัญญาณที่ 8ผู้เล่นไม่โยนบอลเสิร์ฟสัญญาณที่ 9ผู้เล่นเล่นบอลโฮลดิ้งหรือบอลพัดผลักและพาบอลครับสัญญาณที่ 10ผู้เล่นเล่นบอล2จังหวะหรือดับเบิลแอตแทกสัญญาณที่ 11ผู้เล่นเล่นบอล4จังหวะหรือโฟร์ฮิตสัญญาณที่ 12ผู้เล่นไม่เสิร์ฟภายในเวลา8วินาทีสัญญาณที่ 13ผู้เล่นแดนหลังบล็อกผิดกติกาสัญญาณที่ 14ผู้เล่นฝ่ายเสิร์ฟผิดตำแหน่ง
สัญญาณที่ 15 overball หรือผู้เล่นกระทำการเล่นฝั่งตรงข้ามสัญญาณที่ 16 จบเกมการแข่งขันในเซตนั้นสัญญาณที่ 17 เปลี่ยนแดนสัญญาณที่ 18 นักกีฬาสัมผัสมือสัญญาณที่ 19 จำบอลหรือเริ่มเล่นในคะแนนนั้นใหม่สัญญาณที่ 20 สัญญาณใบเหลืองสัญญาณที่ 21 สัญญาณใบแดงสัญญาณที่ 22 เหลืองแดงติดกันสัญญาณที่ 23 เหลืองแดงแยกกันผู้ตัดสินที่ 2 ผู้ตัดสินที่ 2 นั้นต้องบอกสาเหตุการได้คะแนนก่อนถึงบอกฝั่งที่ทำการเสิร์ฟหรือฝั่งที่ได้คะแนนในสาเหตุนั้นผู้ตัดสินที่ 2 สามารถระบุตัวบุคคลได้ว่าใครเป็นคนทำสัญญาณที่ 1 เวลานอกสัญญาณที่ 2 ผู้เล่นฝ่ายรับผิดตำแหน่งสัญญาณที่ 3 บอลออกสัญญาณที่ 4 เปลี่ยนตัวสัญญาณที่ 5 ผู้เล่นแดนหลังลุกผิดกติกาสัญญาณที่ 6 ผู้เล่นแดนหลังทำการสกัดกั้นสัญญาณที่ 7 ผู้เล่นล้ำแดนสัญญาณที่ 8 ผู้เล่นฟาวล์ต